ถ่ายเขานะแนวไหนแนวแนวตั้งดีกว่าไหมได้แล้วมันจะเอาเดี๋ยวเราค่อยไปตรงนี้ทรายนะไม่ใช่นี่บนนี้เราจะไปไหนกันนี้ไปให้เวลาต่อตีนสรุปแล้วก็ปิดท้ายนี่มันยืนดูอะไรอยู่แกรนด์แคนยอนไปที่จะเจอไอโฟนเซมอ้าวพอแล้วเชิญข้างล่างนี่ก็สวยนะค่อยขับขากลับไหมโอเคเดี๋ยวผมเล่นน้ำได้หรือเนาะนี่น่าถ่ายรูปเลยที่ไหนโอเค I need visit see โอ้ my god ทุกคนดูทางโอ้เสียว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 ไว้แต่น้ำสวยมากเลยอ่ะช้าวันนี้ไม่มืดฝนเท่าไหร่
เอาอ้วนไหม วันนี้เรามากันที่ทะเลหาดท้องชิงกันนะครับทุกคนโคตรสวยมากๆเลยครับ เป็นครั้งที่2แล้วบรรยากาศแบบสวยมากๆเลยน้ำโคตรจะสวยแบบแปลกๆมากเลยแล้วยินเสียงขึ้นแบบบรูมบรูมอะไร เดินไปนู้นแล้วปกติพวกเราไปตรงนู้นไหมอะ แล้วก็ถึงนู้นอ่ะ พ้นในนี้พ้นอันนี้แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเราจะถ่ายรูปตรงไหน ไม่ถ่ายแล้ว ทำไมเออมาเอาวิดีโอนี่ไง ผมเดินไม่สูง สวยเธอถ่ายแล้วจบแล้วมั้ยวันนี้น้ำสวยมากมาเลยเนี่ยสวยไหมครับสวยนะ หัวฟูหนาบ ไปต่อแล้วว่าอยู่ยังไงบ้างนี้อยู่ในข้อครับเป็นยังไงบ้าง ดำเมี่ยมเหมือน จริงเหรอ โหดแล้ว ตรงนู้นร้านสวยอะไรนะร้านสวยมากเลยครับนี่เล่นไหม ลึกไหมวะ ไม่ลึกเล่นไหมอยากเล่นอ่ะ อยาก เออ เล่นได้ไหมอ่ะมันขึ้นเลยไหม นี่ก็เล่นอยู่หรือว่าเธอไม่อยากเล่นเหรอนะที่ตรงนั้นที่ประจำพวกเราอยู่ตรงนั้นตรงนั้นระวังนะแก้วยิงกระเป๋าตรงนี้ไหมทำไมเปลี่ยนชุดไหม I broke your heart
good, I need you, so I did. รู้แต่ว่าเขาอยากทำแบบนั้นอ่ะที่มันแบบเอาเพลงลาหน้ามาแล้ว คือเขากำลังยืนเล่นน้ำอยู่ได้ปะเพื่อสว่างอ่ะ กดยังเมื่อกี้ ยังเมื่อกี้กดแล้วอันนี้ไง นั่นแหละตอนพวกเราเดิน มันอยู่ข้างหลัง ดำไหม ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเธอถ่ายนะเธอนึกออกใช่ไหมว่าเขาจะถ่ายมุดไหนเวลาเธอเห็นเรียวอันนั้นนะ เออ ถ่ายเขานะ แนวไหน แนวตั้งดีกว่าไหม ได้ เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเราค่อยไปดรอปแสงเลยนะ โอเค ให้มุมไหนสวยอ่ะประมาณนี้ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเธอบอกว่า อะไรนะ เดี๋ยวว่าเขาอ่ะจะไม่มองกล้องแต่ว่าเขาจะเดินเขาไปอย่างเกงก่อนดีกว่าไหม ไม่สวยค่ะสั้นของเธอสิอ้าวเอาเลยไหม1 2 3 โอเค The moment you just too important. Nobody do body like you do. I can't lose when I'm with you. I can't just lose and miss the moment. ร้านหน้ายังอ่ะ ลองมาดูเลย เขาเห็นเหมือนว่าตรงนั้นอ่ะมันจะลึกลงไปนะมันจะมีส่วนที่ลึกลงบนทางหวบเลยนะเหมือนจากที่เห็นนะ ไหน เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะพ่อไปดู เอาละถึงเวลาเห็นพุงเขาไหม ไม่เห็นเฮ้ย ตรงนี้ทรายนะ ไม่ใช่ นี่บนนี้ เขาอยากทำแบบนี้ ตัวใหญ่ไหม ใหญ่ เขาอยากทำด้วยอ่ะ
เหมือนฝรั่งเลยพวกเราดำแดด Hi hello guys ที่รัก ไม่เห็นหน้า ถ่ายเขาทีนี้ ตาอยู่แล้ววิดีโอซิกเล็ก เอ้ย Hello you come from I come from สุราษฎร์สุราษฎร์ธานี come from Italy เฮ้ยใช่ไหมหล่อจังสวยจังน่ารักจังเย็ดเลยฮะ ฮะ ไอเธอเราไปขึ้นบนต้นไม้เลยกระเป๋าพวกเราตั้งไหนวะ บอลโยอยู่ตรงโย ไหน ที่ทำเป็นที่ โอเคตกใจขึ้นเหรอ โอ้ยเดี๋ยวแล้วก็กลัวน้ำให้เขาก่อนรักเขากลัวแล้ว ไปเล่นน้ำดีกว่าไปเดินไปอีกไหมเดินไปที่กระเป๋าลูกโอ้ยเสียมือ อะไรอ่ะ
ทุนหมอนาอินไทยแลนด์ตั้งไหนวะ